สำหรับคำถามนะครับที่ถามเข้ามาในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็จะเป็นเรื่องของแอปพลิเคชันไหนบ้างนะครับที่ใช้เกียร์บ็อกคู่กับเซอร์โวมอเตอร์บ้างนะครับก็จริงๆผมอยากให้ทุกท่านลองเปลี่ยนคำถามดูลองหาเหตุผลด้วยตัวเองดูครับว่าทำไมเราต้องใช้เกียร์คู่กับแอปพลิเคชันนั้นๆก็เดี๋ยวเราไปไขข้อข้องใจกันดีกว่าครับผมสวัสดีครับก็สำหรับในคำถามที่ถามเข้ามาว่าแอปพลิเคชันไหนบ้างนะครับที่ใช้เกียร์คู่กับเทอร์โบมอเตอร์นะครับผมเองก็สรุปขึ้นมาได้นะครับก็จะมีทั้งหมด6แอปพลิเคชันแต่ว่า2แอปพลิเคชันเลยที่ต้อง must to use gearbox for servo เลยเนี่ยนะครับก็คือตัว index table นะครับหรือจะเรียกว่า direct drive หรือจะเรียกว่า turntable ครับท่านจะเรียกว่าอะไรก็ได้นะครับให้เข้าใจตรงกันว่าคืองานที่เอาเกียร์ไปขับตรงกับโหลดเลยนะครับกับอีกอันนึงครับที่ต้องใช้เลยก็คือแอปพลิเคชัน Rack and Pinion นะครับก็สำหรับทำไมทั้ง2แอปพลิเคชันนี้ต้องใช้นะครับก็คือทั้ง2แอปพลิเคชันนี้จะมีลักษณะที่เหมือนกันก็คือตัวมอเตอร์เนี่ยไม่สามารถที่จะหมุนด้วยความเร็วสูงมากๆได้นะครับลองนึกถึงงาน Index Table ท่านจะหมุนเป็นองศาอยู่แล้วซึ่งมันเป็นไปไม่ได้เลยที่มอเตอร์จะหมุนเป็น1,000 รอบ 2,000 รอบพอมอเตอร์ไปหมุนด้วยความเร็วต่ำขนาดนั้นนะครับก็จะมีปัญหาเรื่องของการสั่นเรื่องของแรงบิดที่ไม่สามารถควบคุมได้นะครับอันนี้เป็นจุดอ่อนของตัวเซอร์โวมอเตอร์ทุกรุ่นทุกยี่ห้อเหมือนกันหมดจึงจำเป็นจะต้องใส่เกียร์เข้าไปถ้าเป็นงาน Index Table เนี่ยส่วนใหญ่เราก็จะใส่ตัวเรโชที่เยอะหน่อยนะครับว่าตั้งแต่10ขึ้นไปจนถึง50นะครับบางงานถึง100เลยขึ้นอยู่กับความละเอียดในการเคลื่อนที่นะครับว่าท่านต้องการขยับทีละกี่องศาเป็นเหตุผลหลักๆเลยที่ต้องใส่เกียร์เข้าไปกับส่วนงาน Rack and Pinion เนี่ยที่ต้องใช้ตัวเกียร์เนี่ยเรื่องหลักๆคือเพิ่มทอร์กตัว Rack Pinion เนี่ยใช้เกียร์เรโชไม่สูงมากอาจจะใช้เรโช7 8 9 10เต็มที่ก็ไม่เกิน15นะครับที่ใช้กันอยู่ที่ผมคำนวณให้เนี่ยจะเป็นลักษณะนั้นผลพลอยได้อีกอย่างหนึ่งที่ต้องใส่เกียร์ในงาน Rack and Pinion ก็คือเวลาที่ Rack and Pinion มันขบกันเนี่ยมันจะเกิดแรงถีบที่ตัว Pinion ขึ้นมาซึ่งไอแรงถีบตัวนี้ก็จะมีผลไปกับเพลาถ้าเราต่อตรงเข้ากับเซอร์โวมอเตอร์เนี่ยโอกาสที่ encoder ของเซอร์โวมอเตอร์จะเสียหายเนี่ยมีค่อนข้างสูงครับแล้วก็ลูกค้าที่ไม่ใช้เนี่ยส่วนใหญ่พังหมดครับมอเตอร์พังหมดนะครับแล้วก็ไม่สามารถจะคอนโทรลสปีดของตัวเซอร์โวได้ด้วยนะครับเพราะว่ารอบจะหมุนช้ามากนะครับก็เป็นเรื่องยากมากที่จะคอนโทรลมันดังนั้นก็เลยต้องใส่เกียร์เข้าไปนะครับดังนั้น2แอปพลิเคชันนี้เป็น2แอปพลิเคชันที่ผมคิดว่าทุกท่านที่ออกแบบอยู่นะครับต้องใช้มันโอเคผมก็ได้ตอบคำถามไปแล้วนะครับสำหรับคำถามที่ส่งเข้ามาว่าแอปพลิเคชันไหนต้องใช้กับเกียร์แต่ว่าคำถามที่ผมอยากให้ทุกท่านลองเอากลับไปคิดดูตอนที่ออกแบบเครื่องจักรหรือออกแบบงานต่างๆเนี่ยจริงๆแล้วท่านใช้ทอร์กหรือแรงบิดเท่าไหร่ความเร็วที่ท่านจะใช้คือเท่าไหร่ถ้าท่านคิดเหตุผลตรงนี้เสร็จแล้วนะครับท่านก็จะพบว่าต้องใช้หรือไม่ต้องใช้เกียร์กันแน่นะครับเพราะการที่มาถามผมเนี่ยผมคำนวณให้ทุกเคสนะครับต้องใช้เกียร์หมดเพราะเกียร์เนี่ยมันมีหลักการของมันอยู่แค่เพิ่มทอร์กกับลดความเร็วรอบงานไหนที่ผมเห็นว่าความเร็วรอบของท่านต่ำมอเตอร์ต้องหมุนช้าๆต้องการเอาทุสปีดที่ต่ำเนี่ยเกียร์มันต้องเข้าไปใส่ทุกงานนั่นแหละครับสำหรับผมเนี่ยการเลือกมอเตอร์ตัวเล็กแต่ใส่เกียร์เข้าไปเนี่ยก็ยังช่วยในเรื่องของความทนทานของเครื่องจักรได้อีกด้วยก็หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านที่กำลังออกแบบสำหรับท่านที่ส่งคำถามเข้ามาครับวันนี้เราก็มีแก้วนะครับแก้วของ Ape Dynamics ที่จะส่งให้ท่านนะครับถ้าใครมีคำถามที่น่าสนใจและผมดึงคำถามนั้นเข้ามาตอบในรายการไขข้อข้องใจกับดีเจเนี่ยนะครับสำหรับคำถามที่จะส่งเข้ามาก็ได้ทั้ง Facebook Line แอดอีเมลหรือจะเป็นโทรศัพท์ได้หมดเลยได้ทุกช่องทางนะครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าทุกท่านจะได้รับความรู้กลับไปนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ